ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะในวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มฟังพระวจนะด้วยกันนะคะเราก็จะมาร้องเพลงสรรเสริญด้วยกันก่อนนะคะเพลงสรรเสริญหน้าที่290ขอผู้ช่วยประเสริฐอย่าลืมข้าขอผู้ช่วยประเสริฐอย่าลืมข้าโปรดฟังเสียงอ้อนวอนเมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้าผู้ช่วยฟังคำร้องของข้าเมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้าขอพระองค์ได้ทรงพระเมตตาขอกราบพระบาทาใจชอกช้ำเพราะมีความบาปหนาขอให้มีศรัทธาผู้ช่วยฟังคำร้องของข้าเมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้าใส่พระคุณและเดชาโปรดรักษาใจข้าดวงใจชอกช้ำเพราะทำบาปหนาขอทรงโปรดช่วยข้าผู้ช่วยฟังคำร้องของข้าเมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้าทรงเป็นผู้ปลอบโยนและอุ้มชูในชีวิตของข้าในโลกนี้และทั้งที่เมืองฟ้าไม่มีใครเทียบได้ผู้ช่วยฟังคำร้องของข้าเมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้าค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลงสรรเสริญจากคริสตจักรเชียงใหม่ค่ะพระคุณและความรักพระบิดาทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลาทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรมแต่
ไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลาด้วยรักความรักแท้ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนพระคาดวงพระเยซูความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่มีฟูทลายความรักแท้ในองค์พระเยซูความรักแท้ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนพระคาคือองค์พระเยซูความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ในองค์พระเยซูความรักแท้ในองค์พระเยซู เทส네. 바꿔야 되겠네. เปลี่ยนฐานแป๊บหนึ่งนะฮะ 네. 인사드리겠습니다. ทัก 사와디카. ทายกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ 사와디카. 네, 오늘 또 하나님의 이름으로 우리는 모였습니다. แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามารวมกันที่นี่ในนามของพระเจ้าในนามของพระเยซูคริสต์นะฮะ 우리가 하나님의 말씀으로 또 변화되기를 바라는 마음으로 우리가 이 자리에 앉아 있습니다. ที่เรามานั่งอยู่ที่นี่นะครับผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ 네, 우리 환하게 한번 웃으면서 인사 한번 나누겠습니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เราที่จะทักทายกันด้วยรอยยิ้มนะครับกับคนที่อยู่ด้านข้างของเรา 네, 사와디카. สวัสดีครับ 네, 감사합니다. 그러면 감사합니다. 제가 기도하고 오늘 말씀을 함께 나누도록 하겠습니다. ก่อนที่เราจะเริ่มพระวจนะในวันนี้นะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะฮะ 네, 기도하겠습니다. รวมใจอธิษฐานนะครับ 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้า 하나님의 큰 사랑에 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ 지옥 가는 죄인 우리들을 하나님의 사랑으로 구원하여 주셨습니다. พระองค์ทรงให้ความรอดและทรงให้ความรักให้กับเราที่เป็นคนบาปที่จะต้องตกนรก 하나님의 사랑을 항상 기억할 수 있도록 인도하여 주십시오. ขอพระองค์ที่จะทรงช่วยเรานั้นให้เราที่จะจำและระลึกถึงความรักของพระองค์อยู่เสมอ 하나님께 감사드리며 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 네, 우리 시작하는 말씀은 고린도전서 15장 말씀입니다. ครับก็เราจะมาเริ่มกันด้วยพระวจนะคำของพระเจ้านะครับใน1โครินธ์นะครับบทที่15ข้อที่10เราดูด้วยกันนะครับ 예, 우리 이 말씀 같이 한번 우리 읽어보도록 하겠습니다. ในข้อนี้นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะฮะ 예, 고린도전서 15장 10절 말씀입니다. 1โครินธ์นะครับบทที่15ข้อที่10นะครับ 예, 밑에 예, 옆에를 2번으로 바꿔 주십시오. 네. 네, 말씀 보도록 ครั 하겠습니다. บเราดูพระวจนะด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 예. 잠깐만요. ขออภัยนะครับ 네.
예, 우리 고린도전서 15장 10절 말씀입니다. อีกครั้งหนึ่งนะครับ1โครินธ์บทที่15ข้อที่10เราอ่านด้วยกันนะครับแต่โดยพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้และพระคุณของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นก็ไม่ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามข้าพเจ้าตากตามมากกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองที่เป็นคนทำแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่ทำ 그러나 나의 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도보다 더 많이 수고하였으나 내가 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜로라. 여기 보면 나의 나된 것은 하나님의 은혜로 되었다라고 말씀하십니다. ถ้าเราดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้เขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นเพราะพระคุณนะฮะ 네, 그리고 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하다. 우리에게 은혜를 주셨다라고 말씀하고 있습니다. แล้วก็ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้แก่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยไม่ไร้ประโยชน์นะฮะ 네, 이 말씀은 바로 사도 바울의 간증입니다. ในพระวจนะตรงนี้นะครับก็เป็นคำพยานจากอัครทูตเปาโลนะครับ 네, 내가 더 많이 수고했다. 그러나 내가 한 것이 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜다라고 간증하고 있습니다. ก็เป็นพยานไว้แบบนี้นะครับว่าข้าพเจ้าตากตามมากกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองที่เป็นคนทำแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่ทำ 우리가 신앙생활하는 가운데 가장 큰 어려움, 가장 큰 위험은 무엇일까요? สิ่งที่อันตรายมากที่สุดนะครับสำหรับชีวิตในความเชื่อของเราคืออะไรกันครับ 바로 하나님의 은혜를 느끼지 못할 때 바로 생기는 문제입니다. สิ่งที่พูดได้แบบนี้นะครับว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพระคุณของพระเจ้า 바로 신앙생활의 가장 큰 적은 바로 하나님의 은혜에 관심이 없는 무관심이다라고 할 수 있습니다. แล้วศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับชีวิตในความเชื่อเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไม่มีความสนใจในพระเจ้า 여러분 은혜가 무엇이라고 생각하십니까? เราคิดว่าพระคุณเนี่ยคืออะไรครับ 네, 은혜는 이 전혀 받을 자격이 없는 자에게 꼭 필요한 것을 이 거저 주는 것을 이야기합니다. ก็พูดได้แบบนี้นะครับว่าพระคุณเนี่ยคือการประทานนะครับสิ่งที่จำเป็นให้กับคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับ 네, 전혀 받을 자격이 없는 사람입니다. แด่คนที่ไม่สมควรได้รับนะฮะ 그런데 꼭 필요한 가장 중요한 것을 거저 바로 공짜로 주는 것입니다. ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็ตามนะครับแต่ว่าได้มอบสิ่งที่จำเป็นให้กับคนนั้นโดยที่ไม่คิดมูลค่าใดๆเลย 여러분 은혜란 어디서 오는 것일까요? แล้วพระคุณนั้นเนี่ยมาจากที่ไหนครับ 맞짝 티나이크랍? มาจากที่ไหนฮะ 우리 한번 오늘 말씀을 통하여 고민해 봤으면 좋겠습니다. ในวันนี้เนี่ยเมื่อผ่านพระวจนะเนี่ยก็อยากจะให้เรานั้นที่จะได้คิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพระวจนะในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ 은혜가 어디서 오는가 그리고 그 은혜를 어떻게 지키는가 우리는 고민해 봐야 되겠습니다. ครับแล้วพระคุณตรงนี้เนี่ยมาจากที่ไหนแล้วเราจะได้รับพระคุณนี้เนี่ยได้อย่างไรครับ 예, 우리 로마서 5장 20절 말씀입니다. ในพระธรรมนะครับโรมบทที่5ข้อที่20นะเราดูด้วยกัน 예. 일단 보겠습니다. 율법이 가입한 것은 범죄를 더하게 하려 함이라. 그러나 죄가 더한 곳에 은혜가 더욱 넘쳤나니. เมื่อมีธรรมบัญญัติก็ทำให้มีการละเมิดธรรมบัญญัติปรากฏมากขึ้นแต่ที่ไหนมีบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น 여러분, 은혜는 죄가 더한 곳에 내려지는 겁니다. คือพูดได้แบบนี้นะครับว่าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยจะหลั่งไหลมาสู่ที่ที่มีความบาป 다시 한번 보십시오. 죄가 더한 곳에 더욱 은혜가 넘쳤다라고 되어 있습니다. เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเขียนไว้ว่าพระคุณเนี่ยจะไพบูลย์ยิ่งขึ้นในที่ที่มีบาปปรากฏมากขึ้นครับ 그런데 여기서 죄라고 이야기할 때 그래 내가 죄가 있어 그냥 이런 정도의 죄를 말하는 것은 아닙니다. คือถ้าสมมติว่ามีคนที่พูดถึงบาปใช่ไหมครับแล้วก็บอกอย่างนี้ว่าฉันรู้สึก
ใช้ความรู้สึกของตัวเองนะครับว่ารู้สึกว่าตัวเองมีบาปเรียกได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ความบาปนะฮะ 바로 하나님 앞에서 하나님의 말씀의 빛 앞에서 내가 깨달은 바로 내 자신의 죄를 이야기하는 겁니다. คือถ้าพูดถึงเรื่องของความบาปแล้วนะครับก็คือความบาปเนี่ยคือการที่เรามองเห็นความบาปของเรานะครับอย่างชัดเจนเมื่ออยู่ต่อหน้าความสว่างของพระวจนะของพระเจ้า 우리는 구원받을 때 하나님 말씀 앞에서 내가 얼마나 큰 죄인인 줄을 깨달았습니다. แล้วได้ตระหนักถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปมากแค่ไหนนะครับหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว 바로 내가 지옥 가는 죄인이라는 것을 깨달은 겁니다. แล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องไปก็คือนรก 네. 우리가 그런 죄인으로서 하나님께 구할 때 바로 하나님의 큰 사랑, 예수님의 십자가가 깨달아지고 그 하나님의 사랑으로 바로 그 십자가에 보일러서 구원을 받게 된 것입니다. ครับเมื่อเราทูลขอจากพระเจ้าแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเข้าใจถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับซึ่งการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้นน่ะกำลังสำแดงถึงความรักของพระเจ้าให้กับเราอยู่ 여러분, 바로 이것이 은혜입니다. นั่นแหละครับคือพระคุณนะฮะ 여러분, 우리 성경을 통하여 은혜에 대해서 한 번 더 고민해 보겠습니다. ครับแล้วก็อยากจะให้เรานั้นที่จะคิดเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 이 누가복음 7장 41절 말씀입니다. ในพระธรรมลูกานะครับบทที่7ข้อที่41นะฮะเราดูด้วยกัน 네, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับอยากให้เราทุกคนที่จะอ่านพร้อมกันนะครับพระองค์จึงตรัสว่าเจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้2 คนคนหนึ่งเป็นหนี้เงิน500เดริอันอีกคนหนึ่งเป็นหนี้50เดริอัน 이 가라사대 빚주는 사람에게 빚진 자가 둘이 있어 하나는 500데나리온을 졌고 하나는 50데나리온을 졌는데 여기서 능 데나리온은 하루 동안 벌 수 있는 돈을 이야기합니다. ครับก็กำลังพูดอย่างนี้นะครับว่า1เดนาริอันนะครับหมายกำลังพูดถึงเงินค่าแรงสำหรับทั้งวันนะฮะ 한마디로 이 50데나리온이라고 이야기하다 보면 예를 들어서 15,000밭 정도라고 생각해 보죠. ครับก็ให้เราคิดแบบนี้นะครับว่าที่บอกว่า50ใช่ไหม50เดนาริอันนะครับก็คือเงินประมาณ 15,000 นะฮะ 그러면 하러이 데나리온이라고 이야기하면 500일을 일해서 번 돈을 이야기합니다. นั่นก็คือถ้าสำหรับเงิน500ใช่ไหมครับก็กำลังพูดถึงว่าเป็นค่าแรงสำหรับ500วันนะฮะ 네, 그러면 우리 능센 하문밭 정도가 되겠죠. ประมาณ 150,000 บาทนะฮะ 네. 자, 그런데 우리 42절 말씀입니다. เราดูในข้อที่42ด้วยกันนะฮะ 네, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับก็อ่านพร้อมกันนะครับเมื่อเขาไม่สามารถใช้หนี้ได้ท่านจึงยกหนี้ให้เขาทั้ง2 คนนาย2 คนนั้นใครจะรักนายมากกว่า 갚을 것이 없으므로 둘 다 탕감하여 주었으니 둘 중에 누가 저를 더 사랑하겠느냐. 여러분 제가 한번 물어보겠습니다. 누가 이 탕감해준 주인을 더 사랑하겠습니까? ครับก็อยากจะถามแบบนี้นะครับเราคิดว่าทาสคนไหนเนี่ยที่จะรักนายของเขาเนี่ยมากกว่ากันครับ 예, 여러분 어떻게 생각하십니까? ทุกคนคิดยังไงครับคนที่ได้ติด50หรือคนที่ติด500 네, 우리 하러이 데나리온 탕감받은 사람이 더 사랑할 것 같아요. แน่นอนนะครับว่าคนที่ถูกยกหนี้500เดนาริอันเนี่ยก็คือคนที่รักนายมากกว่า 카우자이 마이캅. 자, 우리 43절 말씀입니다. แล้วก็ในข้อที่44นะครับเราดูด้วยกันอีกข้อหนึ่งนะฮะ 예, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับเราอ่านด้วยกันนะครับซีโมนจึงทูลว่าข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่นายยกหนี้ให้มากพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าท่านตัดสินได้ถูกต้อง 네, 시몬이 대답하여 가로되 제 생각에는 많이 탕감함을 받은 자니이다. 가라사대 내 판단이 옳다 하시고 여러분 이 한 사람은 그 500데나리온의 빚을 이 탕감 받았습니다. ครับ1 คนใช่ไหมครับได้รับ
การยกหนี้เนี่ย500เดนาเรียน 네, 그리고 한 사람은 50 데나리온의 빚을 탕감받았습니다. แต่ว่าอีกคนหนึ่งนะครับได้ยกหนี้แค่50เดนาเรียน 네, 여기 한번 보세요. เราดูที่นี่ด้วยกันนะฮะ 콘나이 짜, 락나이 막과 누가 저를 더 사랑하겠느냐라고 이야기합니다. ตรงนี้ก็ได้ถามแบบนี้นะครับว่าใครจะรักนายมากกว่า 네, 많이 탕감받은 자가 더 사랑할 겁니다. ก็คือคนที่ถูกยกหนี้มากกว่าเนี่ยก็จะรักมากกว่านะฮะ 자, 여러분 잘 보십시오. เราดูนะครับ 내가 주님을 얼마나 사랑하느냐, 이것은 내가 얼마의 빛을 탕감받았느냐와 연결되어 있습니다. พูดได้อย่างนี้นะครับว่าถ้าถามว่าใครจะรักพระเจ้ามากกว่าใช่ไหมครับคำตอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าใครเนี่ยถูกยกหนี้มากกว่า 자, 보세요. 많이 탕감받은 자가 더 사랑한다고 되어 있습니다. คือถ้ายิ่งได้รับการยกหนี้มากนะครับแปลว่าก็จะยิ่งรักมาก 자, 그러면 나는 얼마를 탕감받은 자입니까? แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการยกหนี้นั้นเนี่ยมากแค่ไหนครับ 여러분, 둘 중에 누가 저를 더 사랑하겠습니까? ในสองคนนั้นเนี่ยใครที่รักนายของเขามากกว่ากันฮะ 여러분, 내가 살아있는 이 삶은 내가 주님을 얼마나 더 사랑하느냐의 문제입니다. ชีวิตที่เราใช้นะครับในแต่ละวันเนี่ยกำลังสำแดงให้เราเห็นว่าเราเนี่ยรักพระเจ้ามากขนาดไหน 자, 보세요. ดูนะครับ 내가 주님을 얼마나 사랑하느냐, 이것은 내가 얼마나 탕감받았느냐와 연결되어 있는 겁니다. ถ้าถามว่าเรารักพระเยซูมากแค่ไหนนะครับก็อย่างที่พูดไปใช่ไหมครับมันเกี่ยวพันโดยตรงว่าเราเนี่ยได้รับการยกหนี้มากแค่ไหน 여러분, 이 은혜에 대한 내 마음의 크기에 따라서 우리의 삶은 달라지게 되어 있습니다. ชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยซาบซึ้งในพระคุณมากแค่ไหน 네, 둘 중에 누가 저를 더 사랑하겠느냐? อีกครั้งเลยนะครับในสองคนนั้นเนี่ยใครรักนายมากกว่ากัน 내가 탕감받은 만큼 주인을 사랑하게 되어 있습니다. แล้วรักมากแค่ไหนนะครับก็คือรักเท่ากับการที่ถูกยกหนี้นั่นเลย 여러분, 우리는 주님 앞에서 분명히 귀한 삶을 살아야 되는 겁니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้ชีวิตนะครับให้เป็นชีวิตที่มีคุณค่าต่อพระพักตร์พระเจ้า 왜냐하면 내가 받은 은혜, 내가 탕감받은 것이 작은 것입니까? พระคุณที่เราได้รับมานะครับพูดได้อย่างนี้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เล็กน้อยเลย 여러분, 사람이 친구를 위하여 목숨을 버리면 이보다 더 큰 사랑이 없다고 되어 있습니다. ไม่มีความรักใดนะครับยิ่งใหญ่ไปกว่าคนหนึ่งเนี่ยจะสละชีวิตของตนเพื่อเพื่อนของตนได้ 여기 한번 보세요. เราดูด้วยกันนะครับ 바로 예수님께서 하신 말씀입니다. อันนี้คือเป็นคำพูดของพระเยซูคริสต์นะฮะ 사람이 친구를 위하여 자기 목숨을 버리면 이에서 더 큰 사랑이 없다라고 되어 있습니다. พระเยซูก็ได้พูดไว้แบบนี้นะครับว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการเสียสละเพื่อมิตรสหายของตน 여러분, 우리는 얼마의 빛을 탕감받은 사람입니까? แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการยกหนี้เนี่ยมากแค่ไหนครับ 바로 여기 마태복음 18장에 보면 1만 달란트 빚진 자라고 되어 있습니다. ครับก็ในมัทธิวนะครับบทที่18ข้อที่24นะครับถ้าถามว่าเราถูกยกมากแค่ไหนนะครับก็คือ 10,000 ตะลันนะฮะ 여러분, 친구를 위하여 목숨을 버리면 예수님께서 죽어주심으로 내 죄가 사해진 겁니다. ก็คือการเสียสละเพื่อเพื่อนใช่ไหมครับเช่นกันนะครับก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเสียสละตัวเองเพื่อเรา 내 죄값을 예수님의 죽음으로서 갚아주신 겁니다. ที่บอกว่าเสียสละเพื่อเรานะครับก็คือที่พระองค์นั้นสิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของเรา 자, 한번 물어보죠. จะลองถามดูนะครับ 여러분은 얼마의 빛을 탕감받았습니까? หนี้ของเราเนี่ยถูกยกไปเท่าไหร่นะครับ 여러분은 얼마나 예수님을 사랑하십니까? เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยรักพระเยซูคริสต์เนี่ยมากแค่ไหน 여러분, 우리는 내가 얼마나 큰 사랑을 받았는지, 내가 얼마나 큰 은혜를 받았는지 잊어버리기 때문에 제대로 살지 못하는 겁니다. เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตนะครับโดยการที่จะลืมว่าพ
ระเยซูเนี่ยรักเรามากขนาดไหนและพระองค์เนี่ยมีพระคุณให้กับเราเนี่ยมากขนาดไหน 여기 한번 보세요. เราดูนะครับ 우리 빌립보서 2장 30절 말씀에 보면 ถ้าเราดูในฟิลิปปีนะครับบทที่2ข้อ30นะครับ 여기 보면 에바브라 디도라는 사람의 이야기입니다. ตรงนี้นะครับก็ได้พูดถึงเอปาโฟรดิตัสนะฮะ 예, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. เราอ่านด้วยกันนะครับ เพราะเขาเกือบจะตายเนื่องจากงานของพระคริสต์เขาเสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อการปฏิบัติของพวกท่านที่ไม่อาจทำให้ข้าพเจ้าได้นั้นจะสำเร็จสมบริบูรณ์ 네, 저가 그리스도의 일을 위하여 죽기에 이르러도 자기 목숨을 돌아보지 아니한 것은 나를 섬기는 너희의 일에 부족함을 채우려 함이니라. 이 에바브라디로가 여기 한번 보십시오. ครับ เราดูตรงนี้ด้วยนะครับ เขาป่วยจริงๆ จนเกือบจะตาย แต่พระเจ้าทรงเมตตาเขา และไม่เฉพาะแต่เขาคนเดียว แต่ทรงเมตตาข้าพเจ้าด้วย เพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ซ้อนทุกข์ 네, 여러분 이 사람 저가 병들어 죽게 되었으나 하나님이 저를 긍휼히 여기셨고 저뿐 아니라 또 나를 긍휼히 여기사 내 근심 위에 근심을 면하게 하셨느니라. 여러분 이 사람에 대한 평가를 보십시오. เราดูลักษณะของคนคนนี้ให้ดีนะฮะ 네, 그리스도를 위하여 죽기에 이르러도 자기 목숨을 돌아보지 아니했다라고 되어 있습니다. คือเขาเนี่ยไม่ได้ห่วงชีวิตของตนเลยนะครับ แต่ว่าเขายอมเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยเข้าเสี่ยงเพื่อที่จะรับใช้ในงานของพระคริสต์ 여러분 이 사람은 얼마의 빛을 당감받은 사람입니까? เราคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเขาได้รับการยกหนี้มากน้อยแค่ไหนครับ 여러분 은혜라는 것은 그 사람의 환경과 주변 상황을 넘어서는 힘이 있습니다. คือพระคุณนะครับมีอำนาจมากกว่าเงื่อนไขแล้วก็สถานการณ์ของมนุษย์หรือคนที่อยู่รอบข้าง 여러분 이 은혜는 하나님만을 바라보게 하고 하나님만을 의지하게 만드는 겁니다. พระคุณนั้นนะฮะจะทำให้เราเนี่ยหันสายตาไปที่พระเจ้าแล้วก็พึ่งพระเจ้าอย่างหมดใจ 그리고요 여러분 은혜만으로도 이 만족할 수 있는 마음을 주는 거예요. พระคุณนั้นนะครับมากพอที่จะทำให้เรารู้สึกพอใจได้ 여러분 우리 댁때 어린아이가 있습니다. ครับก็ยกตัวอย่างเช่นมีเด็กๆอยู่ใช่ไหมฮะ 근데 어린아이가 막 울어요. ก็เด็กๆเนี่ยก็ร้องไห้เสียงดังนะฮะ 근데 그 어린아이가 만족할 때가 있습니다. แต่ว่าเด็กเนี่ยก็จะหยุดร้องไห้แล้วก็จะมีตอนที่แบบพอใจแล้วใช่ไหมฮะ 누구를 만날 때입니까? ก็คือตอนที่เจอใครนะครับถึงจะพอใจ 예, 아빠 아니에요. ไม่ใช่พ่อนะครับ 아빠는 잠시 좋아해요. ก็พ่อเนี่ยก็จะชอบเป็นบางเวลาแบบช่วงเวลาสั้นๆอะไรอย่างนี้นะฮะ 그런데 엄마를 만나면 아이는 다른 게 필요가 없습니다. ถ้าเด็กนะครับเมื่อเขาร้องไห้แล้วเนี่ยถ้าเขาเจอแม่ของตัวเองเนี่ยเขาก็จะพอแล้วนะครับคือเขาไม่ต้องการอะไรอีก 카우자마이카? 정말 그렇습니다. ก็เหมือนกันนะฮะ 네, 우리도 이 은혜만으로도 만족할 수 있는 마음, 우리를 영광의 삶으로 인도하는 것입니다. ก็คือหัวใจที่รู้สึกพอนะครับก็เป็นเพราะพระคุณนะครับคือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยประทานเพื่อนำชีวิตของเราเนี่ยเข้าสู่ชีวิตแห่งพระสิรินะฮะ 여러분 이 은혜는 우리를 하나님 앞에서 승리하게 만들어 줍니다. คือสามารถทำให้เราชนะได้เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า 우리를 바로 그 하나님의 영광의 길로 인도하는 것은 바로 하나님의 은혜라는 것을 기억해야 됩니다. แล้วจะนำเรานะครับในการที่จะเดินอยู่บนเส้นทางแห่งพระสิริ 그런데 그 은혜를 기억하지 못하는 많은 사람들이 있는 거예요. คือ 은혜를 기억하지 못하는 많은 사람들이 있습니다. ก็มีหลายคนนะครับที่ไม่สามารถรักษาพระคุณตรงนั้นได้ 은혜를 알고 살아가는 것은 완전히 다른 삶입니다. นั่นก็คือพูดได้อย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่เพราะความสามารถชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่เพราะความสามารถของเราแต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าทั้งนั้น 예, 우리는 십자가를 기억합니다. ก็อยากให้เรานะที่จะจำกางเขนของพระเยซูเอาไว้นะครับ 짬다이 차이마이캅? จำได้ใช่ไหมฮะ 예수님의 십자가. กางเขนของพระเยซู 내가 얼마나 큰 죄인이었는지를 우리는 기억합니다. จำไว้ว่าเราเป็นคนบาปที่มีบาปมากขนาดไหนนะครับ 예수님께서 다 이루었다. 세상 죄를 지고 가셨다라는 것을
우리는 직접 보았습니다. แต่พระเยซูกลับพูดว่าพระเยซูนั้นทรงเอาบาปของเราทั้งหมดเนี่ยไปแล้ว 그리고 예수님께서 나를 받아주신 것도 우리는 기억하고 있습니다. และเราต้องจำเอาไว้นะครับว่าพระเยซูพูดตรัสแบบนี้ว่าเรายอมรับเจ้า 근데 시간이 지나고 เมื่อเวลาผ่านไปนะฮะ 이런저런 일을 겪다 보니까 마음 가운데 세상에 다른 많은 생각들이 들어온 거예요. คือเมื่อเวลาผ่านไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อเราพบเจอกับสถานการณ์ต่างๆ พบเจอกับประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีความคิดหลากหลายเนี่ยเข้ามาในจิตใจของเรานะ 이 내 마음에 하나님의 은혜가 자리 잡고 넘치게 하기 위해서는요. จริงๆแล้วนะครับพระคุณของพระเจ้าเนี่ยจะต้องฝังลึกเข้าไปในจิตใจของเรา แล้วพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเติมเต็มจิตใจของเราเนี่ยให้เต็มอยู่เสมอ 여러분 은혜는 바로 십자가에서 시작되었고 바로 내가 나의 죄를 깨달을 때 은혜는 시작되는 겁니다. 그 죄 가운데서 하나님의 은혜가 지금도 부어지고 있는 겁니다. คือพระคุณนะครับเริ่มต้นที่ไม้กางเขนใช่ไหมฮะแล้วเริ่มต้นแล้วจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเราได้ตระหนักถึงความบาปของตัวเองนะแล้วก็เมื่อเรามองเห็นความบาปนั้นแล้วพระคุณของพระเจ้าตรงนั้นแหละจะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา 아무리 어려운 환경이 있고 어려운 상황 속에서라도 소망을 가지게 하는 것이 바로 하나님의 은혜라는 것을 우리 기억해야 되겠습니다. เราต้องจำเอาไว้นะครับด้วยพระคุณนี้เองเนี่ยพระคุณนี้เนี่ยสามารถทำให้เรานั้นที่จะสามารถข้ามกำแพงที่ปิดกั้นเราเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นความหวังให้กับเราในยามที่เรานั้นเผชิญกับความยากลำบาก 여러분 은혜 가운데 누가 계십니까? แล้วในจุดศูนย์กลางของพระคุณนั้นมีใครอยู่ฮะ 누가 있습니까? มีใครอยู่ 프라 예수 나를 사랑하신 예수님께서 계시는 거예요. มีพระเยซูที่ทรงรักเราเนี่ยทรงดำรงอยู่ที่นั่นนะฮะ 여러분 그래서 우리가 주님을 위해서 어떤 큰 희생을 치른다고 하더라도 절대 헛된 것이 아닙니다. เพราะฉะนั้นเราต้องจำไว้ว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องเสียสละสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเพื่อพระองค์แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ใช่สิ่งที่ไร้ค่า 여러분 신앙생활은 손해 볼 수도 있고요. 비난받고 마음이 상할 수도 있고 예수님 믿는다는 것 때문에 손가락질을 당할 수도 있습니다. ครับในการดำเนินชีวิตในความเชื่อเนี่ยก็อาจจะนำพาเราเนี่ยให้เผชิญกับความเสียเปรียบอาจจะถูกตำหนิหรือถูกเข้าใจผิดใช่ไหมครับแล้วต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่เหมือนกับว่าถูกชี้นิ้วสั่ง 그러다고 내가 이 사랑하는 주님에 대한 마음을 바꿀 수가 있습니까? แต่ว่าในชีวิตในความเชื่อแล้วเนี่ยเมื่อเจอกับความยากลำบากต่างๆมากมายแล้วเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยจะหันไปหาพระเจ้าไหมครับ 누가 뭐라고 해도 나는 이 자리에 있어야 되고 바로 이 신앙의 길을 우리는 함께 걸어가야 되는 겁니다. ครับไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรือไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรนะครับให้เรานั้นที่จะยึดติดอยู่กับพระกายของพระเจ้าพระกายของพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เดินบนเส้นทางแห่งความเชื่อ 왜냐하면 우리가 걷는 이 길 끝에는 바로 우리 주님께서 계시기 때문에 그렇습니다. เพราะจุดสิ้นสุดของเส้นทางนี้นะครับพระเจ้าเนี่ยทรงดำรงและทรงรอเราอยู่ที่นั่น 여러분 우리가 걷는 이 길 끝에는 바로 예수님께서 기다리고 계십니다. ในจุดสิ้นสุดตรงนั้นเนี่ยมีพระเยซูคริสต์ที่ทรงรอเราอยู่นะฮะ 우리 은혜, 우리 프라쿤이라고 이야기하는데 신앙생활은 거래하는 것이 아닙니다. ครับก็คำว่าพระคุณนะครับอย่างที่เคยเทศนาไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่การค้าขายกับพระเจ้า 이 거래라는 것은 하나님 내가 이렇게 하니까 하나님도 이렇게 해주세요. 바로 이게 거래잖아요. คำที่พูดว่าค้าขายนะครับก็เหมือนกับว่าพระเจ้าถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยขอให้พระเจ้าที่ทรงทำสิ่งนี้ให้ฉัน 아닙니다. 여러분 나에게 있어서 신앙생활이라는 것은 무엇입니까? ครับไม่ใช่นะครับแล้วชีวิตในความเชื่อเนี่ยกำลังหมายถึงอะไรอยู่ 신앙생활 가운데서 은혜라는 것은 무엇입니까? 여러분 은혜는 신앙생활의 힘과 같은 거예요. แล้วพระคุณคืออะไรนะครับพูดได้แบบนี้ว่าพระคุณเนี่ยเป็นเหมือนกำลังในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตในความเชื่อของเราเนี่ยในแต่ละวันนะฮะ 아까 사도 바울의 간증에 보면 바로 하나님께 받은 은혜 때문에 내가 이렇게 살아왔다라고 이야기합니다. เหมือนที่คำพยานของอัครทูตเปาโลเมื่อกี้ที่ได้พูดใช่ไหมครับว่าที่ดำเนินชีวิตมาได้เนี่ยเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า 여기 다시 한번 보세요. เราดูที่นี่ด้วยกันนะครับ 네,
나의 나 된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하다라고 되어 있습니다. ก็ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าโดยพระคุณของพระเจ้าแต่ข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่และพระคุณขององค์ของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นก็ไม่ไร้ประโยชน์ 여러분 바로 그 은혜요. ครับนั่นก็คือพระคุณนะฮะ 바로 우리도 받은 하나님의 은혜가 있습니다. เราก็เช่นกันนะครับเราก็รับพระคุณของพระเจ้าอยู่ 여러분 그 은혜가 없다라면 신앙 안에서의 능력, 놀라운 변화, 삶 속에서 하나님을 경험한다는 것은 어렵습니다. คือก็เป็นสิ่งที่ยากนะครับในการที่จะสัมผัสถึงฤทธิ์เดชของพระเจ้าและในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับถ้าสมมติว่าเราขาดพระคุณไป 여러분 우리 시대에 돌아가신 분이신데 그 시티 서터드라는 사람이 있습니다. ครับในสมัยนี้นะครับแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วนะฮะคือเขามีชื่อว่า CT Start นะฮะ 예수 그리스도가 하나님이시고 그가 나를 위하여 죽으신 것이 사실이라면 내가 그분을 위해 희생하는 그 어떤 큰 희생도 희생이라고 할 수 없다. คือเขาก็ได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าการที่พระเยซูคริสต์เนี่ยตายเพื่อเราใช่ไหมครับแล้วพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นความจริงก็ไม่มีการเสียสละไหนนะครับที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้ว 그래서 우리는 우리가 받은 은혜에 대해서 바로 생각해보고 고민해야 되는 겁니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เราที่จะลองลึกถึงลองใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราครับ 신기한 일이 있습니다. 아나짠, 아사짠. ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์นะฮะ 은혜에 대하여 고민하면 하나님께서 내게 주신 은혜가 더욱더 크게 느껴지게 되어 있다는 거예요. ครับก็ถ้าสมมติว่าเราใคร่ครวญถึงพระคุณนั้นของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสถึงฤทธิ์เดชและสัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้านั้นเนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ 예, 우리 말씀 같이 한번 읽어보겠습니다. ครับเราจะดูพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันอีกอันหนึ่งนะฮะ 갑. ข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระยาเวห์สำหรับความดีทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้า 같이 한번 우리 읽어보도록 하겠습니다. ครับเราอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 갑. ข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระยาเวห์สำหรับความดีทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้า 여러분 우리도 동일하게 말해야 됩니다. 여호와께서 내게 주신 은혜를 무엇으로 보답할꼬. คือหรือพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับหรือพูดอีกอย่างได้ว่าเราเนี่ยจะตอบแทนพระเจ้าอย่างไรที่พระองค์นั้นทรงประทานพระคุณให้กับเรา 여러분 은혜의 뜻에 대해서 말씀을 드렸습니다. 바로 은혜는 하나님으로부터 주어지는 것이고 자격이 없는 바로 자에게 주어지는 하나님의 무한한 사랑을 이야기합니다. คือความหมายของคำว่าพระคุณนะครับก็คือการที่ได้รับจากพระเจ้านะครับคือความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเราทั้งที่เราเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับพระคุณนั้นเลย 네, 공짜, 프리. ก็คือฟรีนะครับ 그런데 โดยไม่คิดมูลค่า 근데 자격이 없는 자예요. ก็คือเป็นคนก็คือให้โดยที่ไม่มีมูลค่าใดๆนะ 여러분 자격이 없는을 반드시 붙여야 됩니다. คือเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับมันนะครับเราจะต้องติดคำนี้เนี่ยไปกับเราด้วย 남폰 렉 받을 자격이 우리가 있었습니까? 받을 자격이 우리에게 있었습니까? คือเราเนี่ยสมควรที่จะได้รับไหมฮะ 사실 우리는 자격이 없어요. เราพูดได้แบบนี้นะว่าเราเนี่ยไม่สมควรเลยที่จะได้รับนะ 그런데 받을 자격이 없는데 우리는 은혜를 받은 것입니다. คือการที่เราเนี่ยได้รับพระคุณมานะทั้งที่เราเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับ 여러분 요즘 살아가기가 힘듭니까? 그러면 그 감옥에 갇혔던 우리 사도 바울을 한번 기억해 보십시오. ครับก็หลายคนก็บอกว่าเหนื่อยลำบากใช่ไหมครับแต่ว่าอยากจะให้เรานั้นที่จะนึกถึงอาจารย์เปาโลนะครับอัครทูตเปาโลนะครับที่ถูกขังอยู่ในคุกที่ลึกที่สุด 그 어렵고 그 힘든 가운데서 이 하나님을 찬양하고 노래했습니다. 사실 일반적인 그런 환경은 아니었습니다. คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับแต่เขาก็ยังสรรเสริญพระเจ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นทั่วไปได้เลย 그 고난과 역경을 이기는 힘이 어디서 온 겁니까?
นี่นะครับเป็นกำลังที่ทำให้สามารถอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากได้ 여러분, 고난과 어려움은 하나님을 향한 믿음을 더욱더 커지게 하는 겁니다. ในท่ามกลางความยากลำบากทั้งหลายเนี่ยความเชื่อของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น 여러분, 사람이 잠이 올 때가 있습니다. 우왕넌. มนุษย์เราเนี่ยก็จะมีตอนที่ง่วงนอนอยู่ใช่ไหมฮะ 뭔가 묻고 싶은 마음, 자고 싶은 것을 본성이라고 이야기해요. คือเราก็มีสัญชาตญาณนะครับที่อยากจะนอนง่วงแล้วก็อยากจะกินหิวอะไรอย่างนี้นะฮะ 여러분, 이 생각을 뛰어넘는 것이 바로 본성이라고 이야기합니다. แต่ว่านิสัยหรือนิสัยดั้งเดิมหรือว่าสัญชาตญาณของเราเนี่ย คือสิ่งที่มันจะอยู่เหนือเหตุผลเหล่านั้นนะฮะ 여러분, 감옥 안에서 하나님을 노래하고 찬양했다. 여러분, 이것은 본성을 뛰어넘는 것이고 이것은 성경 지식이 아니라는 거예요. คือการที่เขาเนี่ยสรรเสริญพระเจ้าตอนอยู่ในคุกใช่ไหมครับสิ่งนี้เนี่ยคือเป็นสัญชาตญาณนะครับที่ไม่ใช่เป็นความรู้ที่ถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์ 여러분, 은혜는 하나님께 구하는 자에게 하나님께서 주시는 겁니다. พระคุณนะครับคือพระเจ้าเนี่ยจะทรงประทานให้กับผู้ที่ขอกับพระเจ้า 여러분, 예수님께서 오실 때가 다 되었다. 언제 오실까? 근데 우리는 예수님께서 언제 오실지 잘 모릅니다. ครับก็ พูดหลายคนก็พูดอย่างนี้นะครับว่าถึงเวลาที่พระเยซูนั้นจะเสด็จกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่นั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน 자, 한번 보세요. แต่ว่าดูนะฮะ 여러분, 예수님을 기다리고 계세요? ทุกคนกำลังรอพระเยซูคริสต์อยู่หรือเปล่าครับ 예수님 오시기를 기다리고 있습니까? กำลังรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์อยู่หรือเปล่าฮะ 기다려요, 안 기다려요? รออยู่หรือเปล่าฮะ 기다리는 마음 반, 안 기다리는 마음 반. บางคนก็บอกว่ารอครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของอาจารย์เนี่ยก็ไม่รอนะฮะ 네. 근데 사실 우리가 이 믿음 생활을 한다는 것이 쉬운 것은 아닙니다. ก็ในการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนะฮะ 근데 우리가 기억해야 돼요. เราจะต้องจำเอาไว้นะครับ 우리만 기다리는 것이 아니고 예수님도 우리를 기다리고 있다는 거예요. เราต้องจำเอาไว้ว่าไม่ใช่เราเท่านั้นที่รอพระเยซูอยู่แต่ว่าพระองค์เนี่ยก็ทรงรอเราอยู่เช่นกัน 여러분, 항상 우리는 나를 중심으로 생각합니다. 나를 중심으로 우리는 생각을 해요. คือเราจะต้องคิดถึง 또아엥, 바로 자기 자신만 생각합니다. คือเราเนี่ยมักจะคิดถึงแต่ตัวเองใช่ไหมครับ 근데 기억하셔야 돼요. แต่ว่าเราต้องจำเอาไว้นะฮะ 나를 바라보시는 우리 예수님을 기억해야 됩니다. แต่ว่าเรานั้นจะต้องระลึกถึงพระเยซูคริสต์ไว้ด้วยนะ 예, 여기 같이 한번 보겠습니다. เราดูด้วยกันนะครับตรงนี้ 네, 우리 천천히 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันช้าๆนะครับ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงรอคอยที่จะเมตตาท่าน เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงลุกขึ้นเพื่อกรุณาพวกท่าน เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม ทุกคนที่รอคอยพระองค์ก็เป็นสุข 여기 보면 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이요 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. 대저 여호와는 공의의 하나님이시라. 무릇 그를 기다리는 자는 복이 있도다. 여러분, 하나님께서 우리를 기다려주고 있습니다. 왜냐하면 바로 은혜를 주기 위해서 기다리고 있다고 되어 있습니다. คือพูดได้อย่างนี้นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยก็กำลังรอเราอยู่เช่นกันถ้าถามว่ารออะไรใช่ไหมครับพระองค์เนี่ยรอที่จะประทานพระคุณให้แก่เรา 여러분, 은혜는 바로 하나님께서 우리에게 주시는 거예요. คือพระคุณนั้นนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยจะทรงประทานให้กับเรา 우리 베드로가 예수님을 부인했습니다. 베드로가 예수님을 3번 부인했습니다. เปโตรนะครับก็ได้ปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้งนะฮะ 근데 나중 예수님께서 다시 살아나셨습니다. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระเยซูก็เป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 그리고 예수님께서 베드로를 찾아갔어요. แล้วพระเยซูก็ไปหาเปโตรนะฮะ 차이카. 그리고 베드로에게 물어봤습니다. แล้วเปโตรก็ถามว่า 네가 나를 사랑하느냐? พระเยซูก็ถามกับเปโตรแบบนี้นะครับว่าเจ้าเนี่ยรักเราหรือ
누가 물어봤다고요? บอกว่าใครถามนะฮะ 바로 예수님께서 베드로에게 물어봤습니다. คือพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ถามกับเปโตรแบบนั้นนะฮะ 그때 베드로가 무엇이라고 이야기했습니까? แล้วเปโตรตอบว่ายังไงครับ 예수님께서 아십니다. 예수님께서 아십니다라고 이야기했습니다. เสีย 예수님께서 알고 계십니다라고 อ๋อ 이야기했습니다. คือบอกว่าพระเยซูเนี่ยทรงรู้อยู่แล้วนะฮะ 여기 한번 보세요. เราดูด้วยกันนะครับ 네. 요한의 아들 시몬아, 내가 이 사람들보다 나를 더 사랑하느냐 하시니 가로되 주여 그러하외다. 내가 주를 사랑하는 줄 주께서 아시나이다. 가라사대 내 어린 양을 먹이라 하시고. เขียนแบบนี้นะครับพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด 여러분 보세요. 우리 예수님은 지금도 우리에게 물어보실 겁니다. และตอนนี้ก็เช่นกันนะครับพระเยซูเนี่ยก็กำลังถามเราอยู่นะฮะ 네가 예를 들어서 남폰래 네가 나를 사랑하느냐 ก็กำลังถามแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นน้ำฝนนะครับพระเยซูกำลังถามว่าเจ้าเนี่ยรักเราหรือ 무엇이라고 대답하시겠어요? น้ำฝนจะตอบว่ายังไงฮะ 네. 제가 주님을 사랑합니다. เขาก็จะตอบว่าใช่ฉันรักพระเยซู 여러분, 우리 그 사랑과 은혜는 이렇게 붙어 있는 것 같아요. 띠깐. คือความรักและพระคุณเนี่ยจะต้องเอาติดกันนะครับเป็นสิ่งเดียวกัน 항상 우리에게 네가 나를 사랑하느냐, 나는 너를 사랑한다라는 예수님의 음성을 우리는 항상 들어야 되겠습니다. คือเราต้องจำไว้นะครับว่า 나를 사랑하신다는 예수님의 음성을 항상 들어야겠습니다. คือเราต้องบอกว่าเรานั้นรักพระเยซูอยู่เสมอ 그러니까 예수님께서 나를 사랑한다는 소리를 내가 들어야 되겠습니다. คือเราต้องได้ยินนะครับว่าพระเยซูเนี่ยพูดว่าพระองค์นั้นทรงรักเรานะฮะ 자, 우리 마지막 말씀입니다. ในพระธรรมข้อสุดท้ายนะครับ 네, 우리 처음에 읽었던 말씀입니다. ก็เป็นข้อที่เราอ่านไปแล้วตอนแรกนะฮะ 네, 다시 한번 우리 같이 한번 읽도록 ครับ 하겠습니다. อยากจะให้เรานั้นที่จะช่วยกันอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ 갑. แต่โดยพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ และพระคุณของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้านั้น ก็ไม่ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้าตรากตรำมากกว่าพวกเขาทั้งหมด ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองเป็นคนทำแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่ทำ 그러나 나의 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도보다 더 많이 수고하였으나 내가 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜로라. 여러분 이 말씀이 나의 간증이 되어야 되겠습니다. อันนี้ก็เป็นเหมือนคำพยานนะครับที่มาจากเรา 네, 나의 간증. เป็นคำพยานที่มาจากเราเองนะ 그리고 우리 모두의 간증이 되어야 되겠습니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้คำพยานนี้เนี่ยมาจากปากของทุกคนด้วยมาจากทุกคนด้วย 네, 누가 저를 더 사랑하겠느냐라고 이야기했습니다. ใครเป็นคนที่รักนายของเขาเนี่ยมากกว่ากันนะฮะ 네, 우리는 많이 사함받은 사람입니다. เรานั้นเป็นคนที่ถูกยกหนี้ที่แบบมากมายนะฮะ 그렇죠? ถูกต้องไหมครับ 하데나리온 탕감받은 사람입니까? เรา 하데나리온 เราเป็นคนที่ได้ยกแค่5เดนาเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่ 마이차이 นะครับ 여러분 1만 달란트 탕감받은 사람이라는 것을 우리가 기억해야 되겠습니다. เราต้องจำเอาไว้นะครับว่าเราเป็นคนที่รับ10,000เดนาเรียนนะฮะ 능문 달란트. 10,000 ตาลันนะครับ 여러분 능문 달란트가 얼마인지 아시죠? ทุกคนรู้อยู่ใช่ไหมครับว่า 10,000 ตาลันเนี่ยเท่าไหร่ 계산이 안 돼요. ก็ประเมินค่าไม่ได้นับไม่ได้เลยนะ 우리 죽을 때까지 갚을 수 없는 죄값을 대신 갚아주신 것입니다. ก็เป็นค่าที่
우리가 죽을 때까지 벌 수도 없고 자. 갚을 수 없는 เป็น 죄값을 ค่าที่เราไม่สามารถหาได้นะครับ จนถึงแม้ว่าจะจนถึงตอนที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะหาค่าตรงนั้นได้นะฮะ 네, 그러면 기도하고 오늘 우리 수요 말씀을 마치도록 하겠습니다. ครับก่อนที่เราจะจบในวันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ 네. 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้า 네가 하나님을 내가 예수님을 사랑하느냐라고 우리 하나님께서 물어보십니다. แล้วพระองค์ทรงถามว่าเจ้ารักเราหรือ 주님, 제가 주님을 사랑하나이다라고 모두가 대답할 수 있도록 인도하여 주십시오. ขอพระองค์ที่ทรงช่วยเราและทรงช่วยทุกคนที่จะสามารถตอบด้วยความมั่นใจว่าเรารักพระองค์ 우리가 얼마나 큰 죄값을 바로 탕감받은 자인지를 바로 은혜 받은 자인 것을 기억하도록 도와주십시오. ขอพระองค์ที่ทรงช่วยให้เรานั้นที่จะจำได้ว่าเราเป็นคนที่ถูกยกหนี้ที่มากมายตรงนั้นไปแล้ว 오늘 이 시간 허락하신 하나님께 감사드립니다. เราขอบคุณที่พระองค์นั้นทรงประทานช่วงเวลาเหล่านี้ให้กับเราด้วย 우리 형제자매님들 한 분 한 분이 하나님께 받은 은혜를 기억하고 또 하나님께 은혜를 갚아가는 삶을 살아가도록 도와주십시오. ขอพระองค์ที่ทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่แต่ละคนนั้นที่จะจำถึงพระคุณและความรักของพระองค์และจำว่าเขานั้นถูกยกหนี้ไปอย่างไร 하나님께 감사드리며 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 네, 오늘 수요 말씀은 이것으로 마치도록 하겠습니다. ครับก็พระวจนะของวันพุธนี้นะครับเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ 우리 다음 주 우리 쑥사오 아티에 우리 비산누룩에서 전도 집회가 있습니다. ครับก็ในอาทิตย์หน้านะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีสามัคคีธรรมก็จะมีสัมมนานะครับที่พิษณุโลก 네, นะครับ 함께 기도해 주시고요. ก็อยากให้ทุกคนที่จะอธิษฐานเผื่อด้วยนะฮะ 그리고 우리가 매주일마다 우리 마이람 자매님 동네에 있는 우리 미얀마 분들에게 이 말씀을 전하고 있습니다. แล้วก็ในทุกๆอาทิตย์นะครับเราก็จะมีการสอนหรือว่าจัดสัมมนานะครับให้กับคนที่เป็นคนพม่านะครับหรือว่าเป็นครอบครัวของพี่ไหมรำด้วย 우리 정말 그분들에게도 하나님의 귀한 사랑이 전달될 수 있도록 함께 기도해 주시면 감사하겠습니다. ก็อยากให้ทุกคนที่จะอธิษฐานเผื่อนะครับให้คนเหล่านั้นที่จะเป็นคนที่ล้ำค่าสำหรับพระเจ้าด้วย 네, 그럼 오늘 수요 말씀은 이것으로 마치겠습니다. ครับก็พระวจนะในวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ 네, 이번 주 토요일 뵙겠습니다. แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งวันเสาร์นะครับ 가끔 ขอบคุณครับ ครับ ครับ